พ่อพระเอกมาเล่นกีฬายิงปืนกับพ่อเลี้ยงนางเอกทั้งสองคุยกันที่พ่อพระเอกจะลงสมัครประธานาธิบดีคุยชมพระเอกที่เป็นลูกชายเขยทำงานเก่งจริงๆแม่นางเอกและแม่พระเอกมานั่นรอสามีที่แข่งยิงปืนกันแม่นางเอกถือน้ำร้อนมาก่อนที่จะแอบดูมือถือของแม่พระเอกแม่พระเอกยืนขึ้นทำให้ชนแม่นางเอกทำให้น้ำร้อนลวกมือพ่อพระเอกเข้ามาเช็ดมือแม่นางเอกให้แล้วถามเมียว่าทำอะไรเสียมารยาทหรือเปล่าเนี่ยแม่พระเอกบอกฉันโดนแอบดูมือถือใครกันที่เสียมารยาทอารมณ์เสียขอตัวกลับก่อนแล้วกันพ่อเลี้ยงนางเอกได้แต่ยืนงงที่เมียโดนเช็ดมือต่อหน้ามือวางเพลิงต่อเนื่องตัวจริงถูกนายใหญ่ถามว่าแกวางระเบิดที่ทำงานพระเอกหรอมันก็เนียนไปว่างานผมเองทั้งที่ไม่ใช่มันทำนายใหญ่มันบอกว่ามีงานให้ไปทำอีก